พ่ออุ้ยแม่อุ้ยแต่ก้อนมากินกันมาทั้งนั้นเลยฝรั่งยังกินเลยมันไม่มีใครเป็นสักอย่างเลยครับมีคนเคยบอกว่าถ้าเราจะเข้าใจสังคมเขาสิ่งที่ง่ายที่สุดคือกินอาหารของเขาแล้วเราก็จะเข้าใจจริงๆแล้วอาหาร1 จานเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาจากสังคมรอบๆมันที่สำคัญที่สุดคือห่วงเวลามันถูกกำกับโดยห่วงเวลาแบบไหนอุษาคเนย์หรือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ตรงนี้เป็นแหล่งรวมของอารยธรรมมีความหลากหลายของนานาอารยประเทศที่มารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วมีการถ่ายทอดถ่ายเทกันไปมาสังเกตได้ง่ายๆจากจานอาหารถ้าเรามองลึกลงไปในจานอาหารนั้นเราจะเห็นได้เลยว่ามีการรับและการส่งต่อวัฒนธรรมผ่านอาหารที่เรากินพริกจินดาครับทาดบดได้ได้เป็นพริกแห้งเลยครับอาหารในแต่ละจานไม่ได้ทำให้เราแค่อิ่มท้องอย่างเดียวแต่มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในจานอาหารนั้นอย่างส้มตำมะละกอจานนี้ทราบหรือเปล่าครับว่ามะละกอกับพริกที่อยู่ในจานส้มตำนี้เดินทางมาจากทวีปอเมริกาพอมาเจอกับส่วนผสมที่เป็นปลาร้าปูเค็มของบ้านเรามันจะทำให้เกิดรสชาติอันแสนอัศจรรย์ทำให้กลายเป็นอาหารของมหาชนไปได้ในที่สุดบากะอันนี้เป็นปากากยอค่ะคนปากากยอได้กลิ่นเผ็ดอาหารจานหนึ่งเนี่ยมันมาจากประวัติศาสตร์มันมาจากภูมิศาสตร์ภูมิประเทศมันมาจากความเชื่อมันมาจากศาสนามันมาจากถ้าสมัยใหม่หน่อยใช่ไหมมันก็มาจากรัฐศาสตร์การเมืองว่านโยบายระหว่างประเทศนโยบายการทำอะไรแบบนี้จะสนับสนุนใครไม่สนับสนุนใครก็ออกมาจากรัฐบาลของเรื่องของรัฐศาสตร์แล้วก็รวมไปถึงณปัจจุบันนี้สิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็มาอธิบายอาหารได้ด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาหาร1 จานเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาจากสังคมรอบๆมันแล้วมันก็เลยทำให้อาหารแบบนี้กินแบบนี้คนกลุ่มนี้กินแบบนั้นและอันที่สำคัญที่สุดคือห่วงเวลามันถูกกำกับโดยห่วงเวลาแบบไหนอย่างเช่นเมื่อก่อนเรากินข้าวด้วยมือใช่ไหมช่วงสมัยนู้นเลยเรากินข้าวด้วยมือเราไม่ได้ใช้ช้อนกับซ่อมเพราะว่าวัฒนธรรมเราเป็นแบบนั้นอาหารที่จะกินข้าวด้วยมือได้แกงก็น่าจะต้องข้นกว่าอาหารที่เวลาเรามีช้อนกับซ่อมและแกงก็อาจจะข้นน้อยลงหรือว่าใสขึ้นเพราะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปกินแบบนั้นกับมันระยะห่วงเวลามันก็เลยมีข้อกำหนดหรือว่ามีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของอาหารอันนี้คือข้าวฟืนอุ่นแล้วก็เขาก็กินกับงาเนาะไทยใหญ่เนี่ยชอบกินงาใช่ไหมชอบกินงาชอบกินถั่วขาดไม่ได้เป็นไทยใหญ่การเคลื่อนที่ของคนในสมัยก่อนอพยพไปอพยพมาไม่ว่าจะเป็นมอญยวนจามไทยลื้อไทยใหญ่ไทยลาวพวนรวมทั้งลาวด้วยที่เขาอพยพกันไปอพยพกันมาในพื้นที่อุษาคเนย์แห่งนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปของอาหารมันมีการรับเอาเข้ามันมีการเติมมันมีการตัดแล้วเสร็จแล้วพอมันอยู่กับที่มันก็มีการพัฒนาให้เอกลักษณ์เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดนะเอกลักษณ์เนี่ยคือคนที่อยู่ด้วยกันเห็นพ้องต้องกันแล้วแหละว่าอันนี้มันอร่อยแล้วก็จะกินแบบนี้
แล้วพอคนย้ายไปฝั่งนั้นอาจจะแบบว่าที่ราบสูงขึ้น มีแบบนี้ให้กินมันก็เลยพัฒนาไปเป็นแบบนั้นมันก็เลยเกิดเอกลักษณ์ของแต่ละที่หมี่ผัดเนี่ยถ้าเราผัดหมี่แบบจีนอะรสชาติที่เราเข้าใจแบบจีนก็คือเค็มมันใช่ไหมแต่เมื่อเราบอกว่าหมี่ผัดนี้เราจะเอาเป็นของไทยเราก็ใส่พริกป่นเราก็ใส่ถั่วลิสงแล้วเราก็เอามากินกับหัวปลีแล้วเราก็แอบใส่มะขามเปียกให้มันดูไทยใส่น้ำปลาหมี่ผัดพื้นฐานที่เป็นผัดไทยของทุกอย่างมาจากจีนหมดเลยเต้าหู้ถั่วงอกกุยช่ายเพราะฉะนั้นเราไปเอาของเขามาใช่ป่ะแล้วเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นของอีกอันหนึ่งได้เสมอคนไทยไม่ค่อยกินแกงจืดถ้าดูสารระบบแกงจืดประเทศไทยเนี่ยเบสออนจีนเลยไม่ว่าจะแกงจืดอะไรก็ตามเรากินแกงจืดอะไรมะระยัดไส้จีนไหมแกงจืดใช้เท้าจีนแกงจืดจะแกงจืดอะไรก็จีนทั้งนั้นส่วนใหญ่เบสมันมาจากจีนแล้วมันกลายมาเป็นไทยเพราะมันถูกทำให้กลายเป็นต้มยำเมืองจีนเหมือนจะไกลจากเราแต่ก็ส่งอิทธิพลมาถึงเราแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับสะพานเชื่อมระหว่างจีนและอินเดียเรามองกันดีๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเครื่องเทศเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งในการเชื่อมโยงระหว่างสองวัฒนธรรมวัตถุดิบบางชนิดคนทำอาหารเขารู้จักกันดีแต่เราคนกินแทบไม่รู้จักเลยว่ามันคืออะไรอบเชยดอกไม้กากพริกเสฉวนหรือว่าคนจีนเรียกว่าชุงเจียแล้วก็พริกไทยดำพริกไทยขาวที่หลักๆใช้อยู่ลูกกังวานครับก็มีเครื่องเทศแนวกับข้าวของคนไทยแนวกับข้าวของทางตะวันออกพวกอินเดียนแล้วก็แนวกับข้าวของพวกยุโรปตะวันออกนิดนึงเขาจะไปทำเครื่องแกงกับเครื่องพะโล้ใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วยเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ใส่ได้หมดเครื่องปรุงนี่จะขายดีทุกตัวแหละค่ะแต่ตัวนี้จะขายเยอะหน่อยแต่จะใช้เยอะในเครื่องดื่มเราก็มีชินนามอนคอฟฟี่ก็คือการใส่ก้านอบเชยลงไปในกาแฟเพื่อเพิ่มความหอมให้มีความน่าดื่มและรื่นรมย์มากขึ้นขนมหวานแบบฝรั่งก็มีการใช้อบเชยมากมายเช่นกันอย่างในแครอทเค้กก็มีส่วนผสมของอบเชยในแป้งเค้กอบเชยคือตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าอาหารนั้นไร้พรมแดนเราไม่สามารถแยกได้ออกเลยว่าอาหารของใครส่งอิทธิพลให้กับใครเพราะว่ามันเกิดการผสมผสานกันจนเราแยกไม่ได้แล้วแต่สิ่งที่เราเห็นผ่านอบเชยนั้นก็คือการนำไปปรับปรุงและปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตการกินของคนในถิ่นนั้นๆมากกว่าวิธีการกินคือเครื่องมือเครื่องใช้ใช่ไหมความแตกต่างทางวัฒนธรรมก็เห็นได้ชัดเจนเลยตั้งแต่ถ้วยโหชามจนไปถึงช้อนตะเกียบที่ใช้คนอีสานหรือคนเหนือก็ตามกินข้าวเหนียวอร่อยสุดก็มือจะแบบว่ามาแบบใช้ช้อนกับซ่อมไม่อร่อยเท่าสำหรับโบนะมันพยายามไปมันก็ต้องปั้นก่อนนะแล้วก็จ้ำเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวิธีการเครื่องมือเครื่องใช้แตกต่างในเชิงวัฒนธรรมแน่นอนแล้วก็ในเชิงอาหารที่เขากินแน่นอนกลับมาที่ผัดไทยว่าผัดไทยใช้ช้อนซ่อมหรือตะเกียบบอกว่าอยู่ที่คนกินคนที่จะกินเนี่ยเลือกผัดซีอิ๊วโบใช้ช้อนกับซ่อมโบไม่ได้ใช้ตะเกียบผัดไทยโบก็ใช้ช้อนกับซ่อมโบก็ไม่ได้ใช้ตะเกียบหมายถึงว่าถ้าให้เลือกนะแต่มันไม่มีถูกไม่มีผิดถูกไหมแต่ว่ากินให้มันอร่อยโบใช้ความอร่อยเป็นหลักกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วให้ช้อนกับซ่อมมาโกรธไหมล่ะกินเล็กน้ำต้มยำแล้วให้กินกับช้อนกับซ่อมเหมือนกันกับกินแบบผัดซีอิ๊วแล้วให้ใช้ตะเกียบกินกินยังไงก็ไม่อร่อยหรอกความอร่อยมันสะท้อนความเป็นมนุษยศาสตร์
ด้านอาหารกินข้าวเหนียวมันถึงยังต้องใช้มือปั้นอยู่ แต่ตอนเนี้ยวัฒนธรรมที่เราเห็นพ้องต้องกันอ่ะมันเริ่มไม่เห็นพ้องต้องกันแล้วไง มันเริ่มแบบว่าฉันจะทำแบบนี้จะทำไมอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและหลากหลายมากขึ้นความเป็นเอกลักษณ์น้อยลงถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าชีวิตและโลกมันเปลี่ยนไปมันหมุนไปมันก็เป็นการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ด้วยวัฒนธรรมที่ต่างกันบางทีอาหารจานโปรดของวัฒนธรรมหนึ่งอาจจะกลายไปเป็นอาหารที่กินไม่ได้เลยหรืออาจจะไม่ใช่อาหารของอีกวัฒนธรรมหนึ่งก็ได้เนื้อดิบๆจิ้มน้ำจิ้มแบบอีสานเชื่อว่าหลายคนคงไม่กล้ากินแต่ไม่ได้มีเฉพาะทางอีสานนะครับทางเหนือเราก็มีวัฒนธรรมกินเนื้อดิบเหมือนกันลาบควายดิบนี่มันต้องเนื้อเป็นก้อนแล้วก็มาลาบเนื้อสดๆนะครับเครื่องที่จะมีพริกน้อยดีปีเครื่องเทศสปาครับในพริกลาบนี่ต้องมีประมาณสัก7 อย่างก็9 อย่างเลยครับมาผสมแล้วทำพริกลาบตอนเช้าตอน5 โมงเขาต้องมาส่งแล้วทุกวันครับต้องใช้ของสดๆเลยครับชานี่คือมาจากเนื้อควายนะครับแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยครับแล้วก็มายำครับต้องมายำมาคลุกตะไคร้หอมแดงเนาะพริกลาบแล้วน้ำเพี้ยครับถ้าคนชอบขมก็ใส่ดีบางคนก็ว่าเอาเครื่องในด้วยก็มีภาคเหนือนี่ดีกว่าเชียงใหม่นะเชียงใหม่นี้จะกินดิบไปหมดเลยเพราะแม่ตะก้อนมากินกันมาทั้งนั้นเลยฝรั่งยังกินเลยปกติมันมีไผ่เป็นร่างกายมามันมีไผ่เป็นสักอย่างเลยครับเนื้อมีส่วนสำคัญในการปรุงอาหารแล้วก็อยู่ที่กับการเลี้ยงดูของตัวเนื้อด้วยเนื้อจริงแล้วที่กินดิบได้เนี่ยก็คืออยู่ที่การควบคุมวิธีการเลี้ยงของวัวนะฮะและมีมาตรฐานทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นจากความสะอาดและมีการควบคุมที่ดีครับผมทางตะวันตกเนี่ยการทำดิบเนี่ยที่เห็นกันโดยทั่วไปนะฮะก็จะเป็นการเอาเนื้อมาบดหยาบๆหรือการทำเป็นเนื้อทาท่านะฮะแล้วก็มาผสมกับเกลือพริกไทยครับผมแล้วก็ผสมกับพาสเล่สับครับและตัวนั้นก็จะทานกับมายองเนสหรือซีดมายองเนสก็ได้บางพื้นที่และอีกอันหนึ่งก็คือกินกับผักดองพริกดองแตงกวาดองครับผมแล้วก็กินกับเคปเปอร์อะไรพวกนั้นแบบของดิบของชาวบ้านของทางภาคเหนือก็ได้ทางภาคเหนือก็จะเป็นเขาจะมีใส่เลือดด้วยในการปรุงตัวนั้นก็จะมีเครื่องที่มันแรงกว่าแล้วก็มีเครื่องหลากหลายกว่าของเครื่องเทศนะฮะแต่รสชาติเนี่ยที่มันแตกต่างกันก็คือว่าของเราเนี่ยมันจะชูรสชาติของความเป็นเนื้อมากกว่าเพราะว่ามันจะมีเครื่องปรุงน้อยกว่าของทางภาคพื้นบ้านของเราครับผมถ้าเรามองในแง่สุขอนามัยก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่าทำไมเราถึงไม่กล้ากินลาบเนื้อดิบกันแต่พอกลายไปเป็นบีฟทาทาอาหารฝรั่งเศสบางคนกลับกล้าที่จะลองตรงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องราวของแนวต้านเชิงจิตวิทยามากกว่าไหมครับเทมเป้คืออาหารที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียแต่มันน่าแปลกใจไหมครับว่าเรารู้จักเทมเป้ผ่านกลุ่มวีแกนจากซีกโลกตะวันตก Tempe semua bisa makan dari anak-anak, orang tua, orang dewasa, orang kaya, konglomerat, dari semua lapisan masyarakat bisa makan karena proteinnya sangat tinggi. เทมเป้ทำไม่ยากเลยนะครับหลักๆเนี่ยใช้ถั่วเหลืองนำมาล้างให้สะอาดแช่น้ำทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วก็นำมาต้มให้สุกจนนิ่มเสร็จแล้วก็ใส่หัวเชื้อเทมเป้ซึ่งเป็นเชื้อราเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากันห่อด้วยใบตองเสร็จแล้วก็เจาะรูให้มีอากาศเข้าไปได้บ้างหรือปัจจุบันเนี้ยเขาใส่ในถุงพลาสติกเพื่อความสะดวก
เขาก็ต้องเจาะรูเหมือนใบตองเหมือนกันทิ้งไว้ประมาณ2 วันเขาก็จะเกิดเส้นใยช่วยยึดตัวถั่วเนี่ยให้มันเกิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นปึกเป็นแผ่นกลายเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงสามารถเอามาใช้แทนเนื้อสัตว์ได้อาหารที่ได้จากถั่วหมักอีกอย่างหนึ่งคือนัตโตะของญี่ปุ่นนัตโตะต่างจากเทมเป้ตรงที่เทมเป้หมักจากเชื้อราส่วนนัตโตะหมักด้วยแบคทีเรียกลิ่นของนัตโตะจะแรงเกินไปสักหน่อยหนึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ความนิยมไม่สูงเท่าเทมเป้จริงๆแล้วอาหารไทยก็มีถั่วหมักเหมือนกันนะครับอย่างเช่นถั่วเน่าเมอะที่เป็นห่อหมกแบบทางเหนือหรือถั่วเน่าแคบที่เป็นแผ่นตากแห้งที่ใช้เป็นเครื่องปรุงอาหารต่างๆทางเหนือไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกต่างๆหรือขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นต้นรสปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่ารสอุตสาหกรรมหรือว่า industrialized palate เรากินอาหารรสเดียวกันเราอยากได้มาตรฐานเดียวกันเขาก็เลยไปผลิตอาหารอุตสาหกรรมที่มีรสชาติเดียวกันมี consistency มีความสม่ำเสมอในรสชาติแล้วก็ไปเห็นพ้องต้องกันว่ารสอร่อยมันควรจะเป็นแบบนี้มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดเหมือนกันเนี่ยแหละหายนะทางวัฒนธรรมจะเกิดขึ้นนะคะการพยายามทำให้อาหารรสชาติคงที่จึงเกิดเป็นอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมอาหารก็ต้องการแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาช่วยแรงงานจากเมียนมาเป็นแรงงานสำคัญที่เข้ามาพร้อมกับวัฒนธรรมอาหารของเขาทำให้เราได้รู้จักกับอาหารเมียนมามากขึ้นและเกิดการผสมผสานกันแต่จะว่าไปแล้วการผสมผสานระหว่างอาหารไทยและอาหารเมียนมามีกันมาตั้งนานมากแล้วนะครับก็อาหารพม่าหลักๆก็คือแบบรสชาติเค็มนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะแล้วก็บางคนก็ชอบกินเผ็ดบางคนก็ชอบกินเค็มกินเปรี้ยวไหมกินแต่อาหารพม่าเนี่ยเราไม่เคยใช้รสชาติหวานเลยค่ะถ้าเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติเขานึกถึงอาหารพม่าเนี่ยเขาก็เลยนึกถึงแต่แบบมันออยลี่ใช่ไหมคะแล้วก็ซอลตี้เขาก็เห็นแต่ภาพนี้ตลอดเลยค่ะสมัยก่อนนะใช่คนพม่าเนี่ยใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าน้ำมันถั่วลิสงดีมากน้ำมันงาดีมากเลยค่ะคนรวยท่านไหลถึงได้กินแต่สมัยนี้มีแต่น้ำมันปาล์มก็เลยแบบสำหรับสุขภาพก็ไม่ดีใช่ไหมคะก็เลยแบบตัวนี้ทุกคนพม่าทุกคนก็เขาก็ลดน้ำมันมาแล้วด้วยเหมือนกันนะไม่ค่อยกินน้ำมันกันแล้วอะไรพวกนี้รสชาติเค็มอะไรพวกนี้เขาก็ลดลงมามากทีเดียวเหมือนกันค่ะคนพม่ามากินก็คือแบบขนมจีนน้ำยาที่เราเรียกว่าโมเฮงกาเราใส่ปลาช่อนนะคะแล้วก็มีน้ำปลานะหลักๆก็คือปลาช่อนกับน้ำปลาแล้วก็หยวกกล้วยนะคะหยวกกล้วยอันนี้ก็คือแบบโมเฮงกาหลักของโมเฮงกานะคะก็โมเฮงกาก็เราก็มีหลายแบบเหมือนกันเหมือนแบบทานไทยเหมือนกันนะคะมีอีสานมีทางใต้เนื้ออะไรก็น้ำยามันก็หลายชนิดเราก็มีหลายชนิดเหมือนกันก็แล้วแต่ว่าเราจะกินแบบไหนอาหารพม่ากับอาหารไทยมีส่วนคล้ายกันมากเลยนะครับไม่เชื่อเราลองไปดูข้าวซอยของเราสิแล้วลองเทียบกับของพม่าดูว่ามันมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนรุ่นแม่เป็นคนทำนะคะมาประมาณ25 ปีแล้วนะคะซึ่งร้านเราอาจจะเป็นสูตรข้าวซอยโบราณสูตรน้ำใสค่ะซึ่งน้ำใสของเราในที่นี้คือเราไม่ได้เอากะทินะคะเข้าไปรวมกับเค
เครื่องแกงค่ะแต่ว่าเราจะใช้กะทิราดต่างหากนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็มีข้อดีนะคะว่ากะทิที่เราราดบางคนนะลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบความข้นก็จะสามารถบอกเราได้ว่าไม่ต้องใส่กะทิหรือว่าใส่กะทิน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวซอยนี่ก็รสชาติที่แบบมันเพราะกะทินะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือแป้นถั่วเหลืองแล้วก็ใส่แค่นิดเดียวเองค่ะ2 ช้อนประมาณนั้นนะคะก็จะได้ทำให้เป็นแบบน้ำยามันข้นนิดหนึ่งข้นๆนะคะก็เราต้องใส่เนื้อไก่แล้วก็หัวหอมกระเทียมแต่เข็นไม่ต้องใส่ถ้าใส่เข็นเข้าไปเนี่ยรสชาติกะทิมันหายกลิ่นมันหายเลยไทยเนี่ยเวลาทำกับข้าวเนี่ยเราใส่ตะไคร้นะคะแล้วก็หัวหอมกระเทียมเหมือนกันหมดนะคะพริกแห้งอะไรพวกนี้เหมือนกันแต่เราคนพม่าเนี่ยพอทำแกงเนื้อแกงไก่อะไรพวกนี้เราใส่ขิงค่ะเราไม่ได้ใส่ขาถ้าเป็นแกงส้มเนี่ยนะคะคนพม่าเนี่ยเวลาทำแกงส้มเนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บแต่คนไทยเขาใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนะคะจะได้เป็นรสชาติแบบรสชาติเปรี้ยวหวานนิดนึงสรุปแล้วก็อาหารพม่าเนี่ยมิมิคิดว่านะจริงๆอ่ะเหมือนแบบไทยโบราณมากกว่าค่ะอาหารไทยโบราณมากกว่านะคะไทยโบราณก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วสมัยนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะถ้าพูดในบริบทสมัยใหม่คนเราเลือกที่จะกินอาหารเพื่ออยากให้สังคมเห็นว่าตัวเองเป็นคนอย่างไรเหมือนการแต่งตัวถ้าฉันต้องแบรนด์เนมทั้งชุดเราเชื่อว่าคนอื่นจะเห็นแล้วเขาจะตีค่าของเราจากสิ่งที่เราเลือกใส่ตีค่าเราจากรถที่เราเลือกขับมันกลายเป็นการตลาดยุคใหม่ที่ส่งผ่านอะไรแบบนี้เป็นการแสดงตัวตนเอางี้ดีกว่าเราใช้อาหารเป็นการแสดงตัวตนแต่ถามว่ากินอะไรแบบนี้มันตอบโจทย์คุณค่าและความหมายในชีวิตของคนนั้นๆในวัฒนธรรมนั้นๆไหมมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์จากคำพูดที่ว่าถ้าเราอยากรู้อยากเข้าใจสังคมไหนให้ไปลองกินอาหารของเขาดูการเรียนรู้ผ่านวัฒนธรรมการกินและจานอาหารนั้นจะทำให้เราเข้าใจบริบทของสังคมและวัฒนธรรมมากขึ้นไม่แน่นะครับเราอาจจะต้องย้อนกลับมาลองกินอาหารไทยอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วเราก็คงจะค่อยๆเข้าใจบริบทความเป็นไปของคนและสังคมไทยชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมอาหารคือเครื่องยืนยันสำคัญชนิดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเรามีอารยธรรมอาหารแต่ละจานที่เรากินล้วนมีการผสมผสานกันของวัตถุดิบและวัฒนธรรมจากทั่วทุกมุมโลกหากย้อนถึงที่มาของวัตถุดิบแต่ละชนิดเราจะพบถึงเส้นทางการค้าโบราณการอพยพย้ายถิ่นและการตั้งถิ่นฐานใหม่เราสามารถเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับสังคมโลกได้ด้วยอาหารเพราะอาหารผสมผสานเราจนกลมเกลียวกับคนทุกชาติทุกภาษาอาหารสามารถบ่งบอกถึงรสนิยมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความเชื่อฐานะทางเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งสถานะทางสังคมก็ได้นอกเหนือจากคุณค่าทางโภชนาการแล้วอาหารคือเครื่องบ่งชี้ถึงความหลากหลายที่มาอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์ในจานเดียว
กรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นมหานครที่มีความย้อนแย้งที่สุดเมืองหนึ่งเลยครับ ในความย้อนแย้งนี้กรุงเทพเนี่ยก็ถูกขับเคลื่อนด้วยกลุ่มคนมากหน้าหลายตานะครับแม้กระทั่งในช่วงเวลากลางคืนที่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ แต่ว่าสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งชีวิตพวกเขากำลังเริ่มต้นขึ้นครับ